โลกในยุคปัจจุบันนี้ต่างก็เปลี่ยนแปลงไปทุกๆด้านหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมการบริโภคก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นกันและจากสาเหตุนี้จึงทำให้ปัจจุบันเกิดโรคใหม่ๆขึ้นอย่างเช่นโรคไขมันพอกตับและวันนี้ช่วงใกล้หมอชะลอวัยกับหมอแอมมีเรื่องราวโรคไขมันพอกตับมาฝากค่ะว่าจะน่ากลัวและเป็นโรคที่ใกล้ตัวได้อย่างไรติดตามชมกันเลยค่ะสวัสดีครับมาพบกับรายการสุขใจใกล้หมอกับผมหมอแอมนะครับในช่วงใกล้หมอชะลอวัยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราพูดไปในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ผมนะครับมักจะให้ความสำคัญที่สุดถ้าใครเป็นแฟนรายการเราเนี่ยเรามักจะได้ยินเสมอว่าทำไมหมอแอมต้องพูดหรือกลัวหรือจี้ไปที่เรื่องของน้ำหนักเรื่องของความอ้วนทุกอาทิตย์เพราะในประสบการณ์ทำงานของการเป็นหมอชะลอความแก่หรือหมอชะลอวัยหรือหมอสร้างเสริมสุขภาพหรือหมออะไรก็ตามแต่ขึ้นอยู่กับชื่อที่เราจะเรียกเนี่ยทั้งหมดตรงนี้ในเมืองนอกเนี่ยเราเรียกกลุ่มใหญ่นี้ว่า preventive medicine คือการป้องกันรักษาก่อนที่เราจะแก่และก่อนที่เราจะป่วยก็คือการป้องกันไว้ก่อนนะครับในชีวิตมนุษย์เนี่ยเรายังต้องป้องกันหลายอย่างเช่นเรากลัวเราก็เอาเงินไปฝากแบงก์เรากลัวไฟไหม้เราก็มีเซฟตี้คัทเรามีการป้องกันในทุกอย่างในชีวิตเรายกเว้นกับตัวเราเองไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับในชีวิตการเป็นหมอหลายปีมานี้เนี่ยหมอพยายามจะลงไปดูลึกมากขึ้นว่าทำยังไงในการที่เราจะรักษาคนไข้ได้มีประสิทธิภาพที่สุดก็มาพบกับสิ่งที่หมอพูดมาทุกอาทิตย์ว่าการป้องกันย่อมดีกว่าการแก้นะครับนี่คือสิ่งที่จะฝากไว้ทุกอาทิตย์เลยว่าตอนนี้ยังไม่ป่วยตอนนี้ยังแข็งแรงดีตอนนี้ยังมีกำลังตอนนี้ยังนอนได้ตอนนี้ยังเซ็กส์ดีตอนนี้ยังความจำดีให้เร่งบำรุงรักษาไว้ไม่ให้เขาเสื่อมนะครับฝากไว้ทุกอาทิตย์ว่าอย่าให้ต้องเป็นเหมือนกับคำสุภาษิตไทยโบราณว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาคือเจอคนไข้หลายครั้งมากเลยในชีวิตนี้เนี่ยว่าสอนแล้วบอกแล้วแนะนำแล้ววันไม่ทำจนวันหนึ่งทำคือพอเป็นอัมพาตไปครึ่งหนึ่งแล้วพอกลับมาได้อยากจะหมอบอกอะไรทำหมดหัวใจตีบไป2เส้นใส่บอลลูนก่อนแล้วกลับมาคราวนี้หมอสั่งอะไรก็ตามทำหมดอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะครับฝากผู้ชมทางบ้านไว้ด้วยจิตใจและด้วยความตั้งมั่นที่เป็นห่วงว่าไม่ต้องมาเจอผมนะครับแค่ฟังแค่เล่าให้ฟังนี้เนี่ยคุณเอากลับไปใช้ที่บ้านหรือกับตัวเองกับคนที่คุณรักต้องได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเพราะสิ่งที่หมอกำลังสื่อต่อจากนี้เนี่ยคือสิ่งที่ใช้ในการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นเรายังไม่อ้วนมากเราก็ต้องพยายามออกกำลังพยายามนอนให้ดีพยายามเครียดให้น้อยเพื่อให้น้ำหนักไม่ขึ้นเรายังเส้นเลือดในสมองไม่ตีบไม่แตกไม่ตันหัวใจไม่วายเราต้องพยายามทำงานไม่ให้เหนื่อยจนหมูเหมือนรถนะหมอบอกหลายครั้งว่ารถเนี่ยวิ่งเยอะเกินไปมากเกินไปแล้วไม่จอดเลยมันไม่พังหรอกแต่พอครั้งที่2ที่3ที่4ที่เราจะมาวิ่งเนี่ยเรามีโอกาสเยอะมากที่มันจะพังเหมือนเราพกระเบิดเวลาไว้พอคนเรามาสุดโต่งฝั่งนี้พอถึงจุดหนึ่งแล้วพอบอกอย่างนี้ไม่ดีไม่ทำเลยดีกว่าคือไม่ทำงานไม่ทำอื่นไม่ทำอะไรเลยอันนี้ก็เหมือนรถจอดอยู่เฉยๆสุดท้ายก็พังอยู่ดีเพราะมันไม่ได้ไหลเวียนเลยการเดินดำเนินชีวิตในทางสายกลางคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับวันนี้เปิดรายการมาอย่างนี้เพื่อเป็นการเน้นย้ำในทุกๆครั้งว่านี่คือเป้าหมายของหมอที่พยายามจะสื่อให้ประชาชนทั้งหลายเนี่ยป้องกันก่อนจะป่วยคุณแข็งแรงอยู่แล้วคุณต้องแข็งแรงต่อไปอีกคนเราชีวิตนี่เหมือนขึ้นบันไดเลื่อนบันไดเลื่อนไหลลงมาเนี่ยเราเดินสวนขึ้นไปเนี่ยถ้าเราหยุดก็ไหลหยุดก็ไหลเมื่อไหร่ที่เราไม่ทำเนี่ยเราตกลงมาแน่หลายคนที่พยายามขยันและตั้งใจยังอยู่ที่เดิมเลยคือเท่าทุนเพราะเราแข่งกับเวลานะครับแม้วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องหนึ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยพบเจอบ่อยมากในการไปตรวจร่างกายประจำปีคือไขมันพอกตับไขมันพอกตับภาษาอังกฤษเรียก fatty liver หรือไขมันพอกตับ fatty มัน liver ตับนะครับแบ่งเป็น2กลุ่มหลักๆคือกลุ่มที่1เกิดจากแอลกอฮอล์คือกินเหล้าเยอะอันนี้รู้มานานแล้วกินมาเรื่อยๆกินไปตลอดไขมันพอกตับวันหนึ่งก็กลายเป็นตับแข็งและก็จบตับนี่เป็นอวัยวะสำคัญใหญ่ที่สุดอยู่ในช่องท้องด้านขวากินพื้นที่ประมาณ2ใน3ของท้องนะครับทำหน้าที่ในการขับสารพิษออกจากร่างกายสำคัญไหมสำคัญนะการขับสารพิษก็คือโรงงานกำจัดของเสียคุณจะเอาของไม่ดีใส่เข้าไปถ้าตับคุณทำงานได้ดีคุณก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเยอะแต่ถ้าเมื่อไหร่ตับพังคุณมีของเสียที่เกิดขึ้นเองในร่างกายคุณก็แย่แล้วถ้าใส่เข้าไปอีกด้วยเสร็จเลยนะครับกลุ่มแรกเรียก alcoholic fatty liver disease
กลุ่มที่ 2 เรียก non alcoholic fatty liver disease คือกลุ่มที่ไม่ได้กินเหล้าแต่ก็ยังมีไขมันพอกตับกลุ่มนี้น่ากลัวนะครับแสดงว่ากินหรือไม่กินก็โดนได้ทั้งคู่นะพอเปิดประเด็นมาอย่างนี้เนี่ยเราลองไปถามคนใกล้ตัวแล้วดูตัวเองสิว่าในผลอัลตราซาวด์นะครับก็เรียกการที่เอาครีมมาทาแล้วก็มีหัวมาคุณหมอเขาทำให้เนี่ยถ้ามันขึ้นในผลว่า fatty liver มี 3 แบบ mild น้อย moderate กลาง severe เยอะน่ากลัวทั้ง 3 แบบนะครับผมจะจบอาทิตย์นี้ไว้ที่ตรงนี้ว่าการดูในเรื่องไขมันพอกตับพอจะแบ่งได้ประมาณสัก4 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือมีไขมันพอกตับแต่ไม่มากนักกลุ่มที่ 2 คือมีไขมันพอกตับและเอนไซม์ตับหรือค่าเอนไซม์ในตับที่เรียกว่า AST กับ ALT ขึ้นแสดงว่าเริ่มอักเสบกลุ่มที่ 3 คือมีไขมันพอกตับเอนไซม์ขึ้นและตับโตด้วยกลุ่มที่ 4 คือสุ่มเสี่ยงเหลือเกินที่จะเข้าไปสู่ภาวะที่เรียกว่าตับแข็งนะครับเมื่อไหร่ตับแข็งปุ๊บเนี่ยไม่มีอาการเตือนนะหลายคนกินเหล้ามาเนี่ย10 ปี 20 ปีตรวจตับทุกปีปกติเพราะการตรวจตับในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นการดูแค่ว่าคุณเป็นโรคหรือยังเกือบจะเป็นโรคบอกไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้ววันที่รู้ว่าเป็นแล้วคือตัวเหลืองแล้วตับโตแล้วรักษาไม่ได้แล้วอยู่ได้อีกไม่นานนะเพราะตับสำคัญมากมะเร็งตับแข็งตับอักเสบไวรัสตับนี่เป็นโรคที่สิ้นชีวิตหรือชีวิตสั้นลงเยอะที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนเคยได้ยินว่าคนใกล้ตัวพอบอกคุณมะเร็งตับปุ๊บไม่นานละนะครับงั้นเราป้องกันไว้ก่อนเพราะเขาคือโรงงานกำจัดขยะกำจัดของเสียที่ช่วยเรามากที่สุดและช่วยป้อนพลังงานกลับมาสู่เราที่เราเดินเหินและมีกำลังวังชาได้เพราะตับทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นฝากอาทิตย์นี้ไว้ว่า fatty liver สิ่งสำคัญคือใครที่บ้านเคยกินฟัวกราภาษาอังกฤษภาษาไทยเรียกตับห่านถ้าใครคิดภาพ fatty liver ไม่ออกไปดูตับห่านและกินดูซิเป็นยังไงก็จะนิ่มๆอร่อยรู้สึกดีละมุนลิ้นจังเลยนี่คือสิ่งที่เรียกว่าไขมันพอกตับตับมนุษย์ที่ดีๆเหมือนกินตับไก่เลยเรากินปิ้งๆแข็งๆอันนี้คือดีนะครับงั้นฝากไว้อาทิตย์นี้ว่าอาทิตย์หน้าเรามาตามดูซิว่าอะไรช่วยเหลือภาวะนี้ได้บ้างสวัสดีนะครับเป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมน่ากลัวไม่น้อยเลยนะคะและอาทิตย์หน้าเรามาติดตามเรื่องโรคไขมันพอกตับกันได้อีกว่าจะมีการดูแลรักษาหรือป้องกันโรคนี้อย่างไรติดตามในสัปดาห์หน้าค่ะค่ะได้เลยค่ะโอเคค่ะโอ้ยพี่ปายสบายมากๆเลยค่ะการนวดเนี่ยอันนี้เสร็จแล้วเหรออ้าวพี่ปายคะจิ๊กนอนให้คุณหมอนวดไปชั่วโมงกว่าอย่าบอกนะว่าพี่ปายมัวแต่คุยโทรศัพท์เนี่ยเพิ่งเคลียร์งานเสร็จเรียบร้อยว่าจะลุกตามไปจิ๊กนึกว่าพี่อยู่ห้องข้างๆแย่เลยดูเซสมค่ะสมค่ะ สมเลยค่ะแย่เลยอะแต่ว่าเชื่อว่าน่าจะดีนะคะดูจากหน้าตาสดใสนะคะโอ้โหแทนที่แบบเมื่อกี้เราเมื่อยใช่ไหมคะพี่เมื่อยตัวเนี่ยโอ้โหสบายมากเลยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าต่ออีกจิ๊กก็อยากต่ออีกนะนี่เดี๋ยวคราวหน้าไม่พลาดแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะจะมาต่อคิวเป็นคิวแรกๆเลยค่ะจะไม่พลาดอีกแล้วนะคะไม่อยากจะเชื่อค่ะ แต่สำหรับคุณผู้ชมเองนะคะในสัปดาห์หน้าเราสองคนจะพาไปพบกับนวัตกรรมทางการแพทย์นะคะหรือว่าแพทย์ทางเลือกในเรื่องใดอีกต้องติดตามนะคะมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะแต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการซุปใจใกล้หมอได้ทุกๆวันศุกร์นะคะตั้งแต่เวลา 13:35 นาทีทาง PPTV HD ค่ะและวันนี้จุ๊บจิ๊กสุภดาวิจักรชัยวงศ์ดิฉันปลายชนะอัมพุทธลาไปก่อนพบกันใหม่วันศุกร์หน้านะคะสวัสดีค่ะสบายมากๆนวดเองก็ได้สนับสนุนโดย BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ